สเมียนาเจ้าคิดอย่างไรกับโจทย์ในรอบนี้หรือข้าเหรอก็ค่อนข้างจะยากแล้วนะราชินีของเจ้าว่าอย่างไรล่ะความโศกเศร้าที่ถูกชำระด้วยความสุขเจ้าล่ะความโศกเศร้าที่ถูกฉโลมด้วยความโกรธแค้นเจ้าเข้าใจความหมายของมันบ้างไหมไม่เลยอะบางทีอาจจะเพราะเหตุนี้ท่านซาเรเกียถึงได้แนะนำให้เรามาพบกับท่านเฟลลิมสินะเฟลลิมเหรอใครอะก็ตัวแทนจากเผ่าออกที่ไปร่วมประชุมในครั้งนั้นยังไงล่ะเจ้าลืมไปแล้วหรือก็ข้าไม่มีเวลาไปจำหน้าใครข้ามัวแต่เอาเวลาไปคิดถึงเจ้าอย่างไรล่ะ ลืมที่ข้าพูดไปเถอะนั่นใครข้าเองมาเซียากับสเมียนามาเมน่าไหนดูเหมือนจะไม่ใช่ข้าคนเดียวสินะที่มีปัญหาเรื่องการจดจำคนน่ะเราคือทูตแห่งสวรรค์และนรกยังไงล่ะพวกท่านอุตส่าห์ลำบากมาถึงที่นี่คงจะมีเรื่องสำคัญละสิท่าพวกเรามีปริศนาคาใจใครอยากจะรู้คำตอบท่านซาเรเกียแนะนำให้พวกเรามาพบกับท่านเพราะคิดว่าท่านน่าจะช่วยเราได้นะท่านอยู่ที่นี่คนเดียวหรืออ๋อใช่ครอบครัวของท่านล่ะไม่เป็นไรนะถ้าเกิดท่านไม่อยากจะพูดนะไม่หรอกว่าแต่พวกท่านมีอะไรจะถามข้าอย่างนั้นหรือโจทย์ของราชินีของพวกเราคือความโศกเศร้าท่านจะเลือกแบบไหนระหว่างความเศร้าที่ถูกชำระด้วยความสุขกับความเศร้าที่ถูกฉโลมด้วยความโกรธแค้นถ้าถามข้าก็คงต้องเลือกความแค้นแหละนะเหตุผลล่ะเมื่อสักครู่เนี่ยท่านเพิ่งถามถึงครอบครัวข้าใช่ไหมล่ะนั่นล่ะคือเหตุผลของข้าก่อนที่ข้าจะมาตั้งรกรากที่นี่เผ่าออฟของพวกเรานั้นเคยต่อสู้กับเผ่าออฟอื่นๆก็ตามที่พวกท่านคิดนั่นล่ะสงครามยังไงล่ะการแย่งชิงดินแดนเสบียงอาหารพลังอำนาจในสงครามก็ย่อมมีการสูญเสียและสิ่งที่ข้าเสียไปนั่นก็คือครอบครัวข้าเสียใจด้วยนะมันก็ผ่านมานานแล้วล่ะความโศกเศร้าความเจ็บปวดในตอนนั้นมันถูกบรรเทาไปตามกาลเวลาแต่ข้ายังคงจดจำมันได้เสมอทั้งสีหน้าแววตาของพวกเขาภาพกองไฟอย่างทะเลเพลิงที่อยู่เบื้องหน้าข้าความรู้สึกในคราวนั้นแม้แต่บาดแผลที่ผ่านศาสตราวุธใดๆมาก็ไม่อาจเทียบเทียมได้ข้าเข้าใจความรู้สึกนั้นดีเลยล่ะสำหรับข้าที่ข้าเลือกความโกรธแค้นแต่ไม่เห็นว่าข้าจะทำอะไรนั้นเป็นเพราะลำพังข้าคงทำอะไรพวกมันที่มีจำนวนมากกว่าไม่ได้ข้าจึงหนีมาตั้งหลักที่นี่ที่ข้านั้นจะสามารถอยู่ได้อย่างสงบสุขรอเวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยล้างแค้นก็ยังไม่สายแล้วท่านรู้สึกดีจริงๆเหรอกับการสั่งสมความแค้นมาอยู่หลายปีมันไม่รู้สึกเหมือนไฟที่กำลังสุมอยู่ในอกของท่านให้ทุกข์ทรมานอย่างนั้นเหรอถึงมันจะเป็นไฟที่แผดเผาแต่มันก็คือสิ่งที่ทำให้ข้ามีชีวิตจนถึงทุกวันนี้แหละนะในตอนนั้นที่ข้ากำลังโศกเศร้ากับการสูญเสียครอบครัวข้าได้เงื้อดาบขึ้นมาหมายจะบั่นคอตัวเองให้ตายตามไปแล้วแต่แล้วข้าก็คิดได้ว่าข้าควรมีชีวิตต่อไปเพื่อครอบครัวสักวันข้าจะทวงความยุติธรรมให้พวกเขาข้าคิดว่าในเมื่อพวกเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วเหตุผลของท่านช่างน่าสนใจเสียเหลือเกินเราขอบคุณมากที่ท่านสละเวลาให้กับพวกเราแต่ตอนนี้พวกเราต้องไปแล้วล่ะขอลาทำอะไรของเจ้าน่ะเจ้าไม่ควรไปคอยแย้งในสิ่งที่เขาพูดมานะเจ้าก็น่าจะรู้ว่าออกเนี่ยเป็นพวกพละกำลังเยอะบี้เจ้าทีเดียวก็แหลกแล้วเจ้าอย่าหาเรื่องใส่ตัวหน่อยเลยนะเจ้าน่ะขี้กังวลเกินไปแล้วนะมาเซียาข้าโตแล้วข้าดูแลตัวเองได้นะ
แต่เรารีบออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่านะ เห็นสายตาพวกนั้นที่มองพวกเราไหมล่ะ จะรีบไปไหนของเขานะ ข้ายังไม่ทันเอาของหวานมาให้เลย เฮ้ย เจ้าแน่ใจนะว่าท่านเซริเกียแนะนำให้มาที่นี่อะ แน่ใจสินะเป็นคนบอกข้าเองเลยนะ ว่าแต่เราจะหายกลุ่มควันดำนั่นได้จากที่ไหนเนี่ย เขาคือเจดผู้ที่ชื่อซีโร่ต่างหากไม่ใช่กลุ่มควันดำซะหน่อย สวัสดีเรามาตามหากลุ่มควันดำโอ๊ยหมายถึงเศรษฐพูดที่ชื่อซีโน่อะโอ้ไงท่านซีโน่ขอโทษทีข้าสายตาไม่ดีเลยไม่เห็นท่านนะเขาพูดได้หรือเปล่า เขาไม่พูดหรอก เขาสื่อสารด้วยกระแสจิตกับพวกนักเวทแห่งความตายได้เท่านั้นน่ะ ถ้างั้นเราขอรบกวนให้ท่านมาเป็นล่าม เป็นสื่อกลางระหว่างพวกเรากับท่านซีโน่ได้หรือไม่ ท่าน ข้าชื่อมาซูเรียส เป็นนักเวทแห่งความตายประจำตัวท่านซีโน่น่ะ คือว่า ส่วนตัวแล้วข้าคิดว่า ความเศร้าที่ถูกชั้นลมด้วยความแค้นทำอย่างไรมันก็ไม่ทำให้ความเศร้าหายไปหรอกนี่จะเพิ่มพูนความเศร้าขึ้นไปเท่านั้น อย่างที่ท่านเฟมลินได้กล่าว แม้ภายนอกจะดูเข้มแข็งเพียงใด แต่ลึกๆภายในใจแล้ว เขาไม่เคยลืมความโศกเศร้านั้นได้เลยแท้จริงแล้ว เขาก็แค่สร้างเกราะความโกรธเพื่อปกปิดความอ่อนแอในจิตใจก็เท่านั้น ข้าก็คิดเหมือนท่านเลย เพราะฉะนั้นข้าขอเลือกความโศกเศร้าที่ถูกชะล้างด้วยความสุข เพียงแค่เจ้ามองโลกในแง่บวก เจ้าก็สามารถมีความสุขกับมันได้นะ ท่านซีโน่บอกว่าอะไรงั้นเหรอ เขาบอกว่าเรื่องแบบนี้มันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน อย่างกรณีของท่านเฟมลินความแค้นก็ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นสำหรับเขาแล้วความโกรธนี่แหละที่ช่วยเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำจากโศกนาฏกรรมให้หายดี เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ความโกรธแค้นน่าเป็นประโยชน์มากทีเดียว จะว่าไปก็จริงนะ และสำหรับบางคน การเปลี่ยนความเศร้าให้มาเป็นความสุขนั้นดีกว่า เพราะการจมปักกับความเศร้ารังแต่จะทำให้เราทรมาน สู้เราปล่อยวางและมองมันให้เป็นเรื่องธรรมดาของโลกเราก็จะมีความสุขกับมันได้ นี่เจ้าพูดหรือว่าท่านซีโน่พูดอะ อันนี้ข้าพูดเอง แล้วท่านซีโน่ว่าอะไรอีกบ้าง ท่านบอกว่าท่านอยากพักผ่อน งั้นเราขอตัวก่อนละกันนะ พวกเราได้คำตอบกันพอแล้วล่ะ ข้าสัญญาว่านี่จะเป็นที่สุดท้ายสำหรับการเก็บข้อมูลวันนี้ ท่านเรเซ อ้าวพวกเจ้า พวกเขาเป็นใครกันหรือท่านแม่ทัพเรเซ ทั่วสวรรค์กับนรกนะ่ะ เจ้าออกไปก่อนเดี๋ยวข้าตามไป ขอรับ เป็นเกียรติยิ่งนักที่พวกท่านมาเยือนดินแดนใต้พิภพของพวกเรา พวกท่านอยากจะเข้าไปข้างในก่อนไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกเราแค่แวะมาน่ะ เดี๋ยวพวกเราก็จะไปแล้ว พวกเรามีอะไรจะสอบถามท่านนิดหน่อย เรื่องก็เป็นเช่นนี้แหละ แล้วท่านคิดว่ายังไง แล้วพวกเจ้าคิดว่าอย่างไรกันบ้างล่ะ สำหรับข้าก็ต้องเลือกความสุขอยู่แล้วล่ะ เพราะอะไรล่ะ ก็เหมือนกับท่านมาซูเรียได้กล่าวไว้ ว่าคนเราไม่ควรจะปล่อยความรู้สึกด้านลบมาครอบงำจิตใจ ถึงแม้ว่าความโกรธสามารถนำมาเป็นพลังสร้างแรงผลักดันได้อย่างนั้นน่ะเหรอ ข้าคิดว่ามีทางเลือกอีกมากมาย นอกเหนือจากการอาฆาตแค้นนะ เจ้าลองนึกดูสิ หากฝ่ายหนึ่งล้างแค้นอีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งสักวันก็ต้องกลับมาล้างแค้น ก็จะเป็นเช่นนี้ไปไม่รู้จบสิ้น
ถ้างั้นเจ้าต้องการบอกว่าเราควรจะปล่อยวางสินะ ใช่ อดีตก็ควรปล่อยให้เป็นอดีตใช่ไหม ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเช่นนั้นความคิดของเจ้าก็แลดูย้อนแย้งกันนะ เจ้าอยากให้ปล่อยวาง แต่เจ้ากับเข้าข้างราชินีโรคุซันนาผู้ไม่ยอมปล่อยวางจากน้องสาวของนาง นั่นมันไม่เหมือนกันซะหน่อย เป็นเจ้าอยากจะปล่อยไหมล่ะ กับน้องสาวผู้เป็นสายเลือดแท้ๆผู้เป็นครอบครัวเพียงคนเดียวที่เจ้าเหลืออยู่ มันไม่เกี่ยวกับความแค้นเลยสักนิด เจ้าอย่าลืมนะสเมียนาว่าคนที่ทำให้ราชินียูจินีเวียต้องหนีไปก่อนก็คือโรคุซันนาเองนั่นแหละ และพระนางก็ไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้เวลาล่วงเลยมานานแสนนานแล้วเพิ่งจะอยากได้นางกลับคืนไปเนี่ยนะ ราชินีโรคุซันนาไม่เคยนึกพิโรธพระคณิธาของท่านเลยแม้แต่น้อย สงครามที่เกิดขึ้น ส่วนหนึ่งก็เพราะราชินีของเจ้าไม่ใช่หรือไง ที่นึกเครียดแค้นพระองค์ จึงไม่ยอมกลับมาที่สวรรค์น่ะ แล้วเจ้าจะให้พระองค์ทิ้งประชาชนชาวปีศาจไปดื้อๆงั้นหรือหากคิดจะมาทวงคืนก็ควรจะทำตั้งแต่เนิ่นๆนี่มันสายเกินแก้แล้ว เอาล่ะ พวกเจ้าอย่ามาทะเลาะกันเองเลยนะ ไม่ว่าสงครามจะเกิดมาจากสาเหตุอะไรมันก็ได้เกิดขึ้นไปแล้ว อีกทั้งยังเป็นเรื่องของราชินีของพวกเจ้า แล้วพวกเจ้าจะมาทะเลาะกันเองกันไปทำไมล่ะ ส่วนตัวข้าขอไม่ออกความเห็นก็แล้วกัน เพราะข้ามองว่าแต่ละคนย่อมมีการจัดการอารมณ์ที่แตกต่างกันไป ความเศร้าที่ถูกชะล้างด้วยความสุขนั้นก็ดี แต่หากทำได้ยาก โทสะบางทีอาจจะเป็นผลดีมากกว่าก็เป็นได้นะ เอาล่ะ ข้าจะต้องกลับไปทำงานต่อแล้ว ขอลาล่ะ ทีมสำหรับรอบที่ ความโศกเศร้า หากจะต้องเลือกเพียงหนึ่งอย่างพวกเจ้าจะเลือกข้อใดกัน 2 ระหว่างความโศกเศร้าที่ถูกชะล้างด้วยความสุข หรือความโศกเศร้าที่ถูกฉลมด้วยความโกรธแค้นมาร่วมแบ่งปันคำตอบกับพวกเราผ่านทางบทเพลงกันเถอะนะ